นับถอยหลังอีก3วันไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนอีสานโดนก่อนอิทธิพลมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่จะแผ่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้าทำให้เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าอาจทำให้หลังคาปลิวอาคารบ้านเรือนเสียหายคาดบริเวณภาคอีสานโดนก่อนในวันที่6มีนาคมหลังจากนั้น 7-9 มีนาคมทุกภาครับมือพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง